จริงๆแล้วลิ้นมังกรเนี่ยผมคิดว่าเป็นไม้ที่อันดับต้นๆที่น่าสนใจคือมีความอดทนเลี้ยงง่ายไม่รดน้ำเดือนเขายังอยู่ได้เลยมีความหลากหลายในรูปทรงสีสันลวดลายขนาดใบแบนใบกลมใบสั้นใบยาวใบหนาใบบางสีก็มีเขียวขาวเทาน้ำตาลออกอมชมพูออกเหลืองเนี่ยเนื่องจากมีความหลากหลายเนี่ยเราเป็นบรีดเดอร์เราก็ผสมแล้วก็เริ่มเอาความหลากหลายมาผสมกันทุกวันนี้เราก็ทำต่อเนื่องมามันก็มีความแปลกใหม่เป็นอะไรที่ชาตินะซึ่งเขาค้าขายพันธุ์แท้พันธุ์เก่าๆเขาก็บอกว่าไปผสมทำไมพันธุ์เก่าๆก็ดีแล้วไอ้เราก็ไม่อยากไปถามเขาว่าแล้วบ้านคุณยังใช้รถม้าอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่ได้กินข้าวในกะลาเดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนแล้วเรามีจรวดแล้วต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาให้มันสวยงามเลี้ยงง่ายทนทานปัจจุบันมันอยู่อย่างนี้แล้วอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้มันไม่มีการพัฒนาโลกมันต้องพัฒนาทุกอย่างมันต้องพัฒนาสิ่งมีชีวิตต้องการสิ่งที่ดีกว่าปัจจุบันลิ้นมังกรเนี่ยเป็นไม้ถิ่นกำเนิดแอฟริกาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ร้อนแล้งแห้งกันดารมันก็เลยเป็นไม้ที่ทรหดอยู่แบบอดน้ำทนแล้งมากเลยแหละมีเข้ามาเมืองไทยเนี่ยก็น่าจะนานมากนะผมก็เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว 50-60 ปีนะก็เป็นพันธุ์แบบที่เราจะเห็นทั่วๆไปที่เขาใช้งานจัดสวนใบแบนๆยาวๆนะฮะคล้ายๆงาช้างอ่ะที่เขาเรียกงาช้างนะหลักๆก็จะมีไม่มากครับเมื่อสัก30 ปีที่แล้วนะพวกเราเนี่ยมาตั้งกลุ่มชมรมลิ้นมังกรแล้วเราก็เริ่มเสาะหาซื้อมาประมูลออคชั่นก็มีนะใน eBay ประมูลกันมานะฮะรวบรวมพันธุ์แท้กันติดต่อซื้อเนอร์เซอรี่โดยตรงก็มีพวกชาวต่างชาติหิ้วมานะมาแลกต้นไม้กับเราก็มีเราก็เลยได้ความหลากหลายของพันธุ์เยอะมากขึ้นแล้วเราก็กระจายแบ่งปันกันอยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆที่เราเล่นลิ้นมังกรแรกๆอ่ะมันก็เลยทำให้ความหลากหลายของลิ้นมังกรในเมืองไทยเราค่อนข้างจะมีเยอะไอ้พันธุ์แท้ๆเราก็มีกันน่าจะแบบเกือบครบทุกตัวอันนี้คือเป็นถึงบริเวณที่จะเป็นแปลงสำหรับพ่อแม่ไม้ที่เป็นไม้พันธุ์แท้นะฮะแล้วก็ไม้ที่ใช้ทำลูกผสมด้วยส่วนใหญ่จะเน้นไปพวกที่เป็นต้นด่างๆนี่ชื่อชานมมีชานมแล้วชาเขียวสีน้ำตาลชุดนี้คือ Queen of Sansevieria ถ้าในกลุ่มที่เล่นลิ้นมังกรด้วยกันเขาบอกอันนี้คือราชินีของลิ้นมังกรพิงกุยคูราฮะเป็นไม้ที่นักเล่นลิ้นมังกรต้องมีเนาะชุดนี้ก็หลายปีแล้วเป็นลูกผสมของพิงกุยคูรากับL24561 ฮะอันนี้ก็คือพาเทนต์แข็งแรงสมบูรณ์มากเลยสวยเลยเนาะต้นนี้จะเป็นต้นที่นักสะสมจะชอบชื่อ P. Fitzgerald คนไทยเขาตั้งชื่อว่าเขามังกรเนี่ยอันนี้ก็มาลาวีแบทฮะส่วนต้นนี้เป็นต้นดั้งเดิมสมัยก่อนที่เรามีมานานเขาเรียกว่าจักรพรรดินะต้นเนี้ยเรนเบอร์ชีไอถ้าโตเต็มที่เขาจะยาวกว่านี้กลุ่มนี้ก็คือซุปเปอร์สตาร์ที่ว่าเป็นตำนานที่เข้ามาทำลิ้นมังกรเพราะต้นเนี้ยฮะเป็นต้นนำทางดำๆนี่เป็นไฮบริดลูกไม้ฮะก็ค่อนข้างจะแปลกๆตาเนาะลายเขียวแล้วบิดด้วยนั้นเนี่ยฮะแต่นี่ไซนัสซิเมโอรัมเนี่ยเขามีวาไรตี้หลายเบอร์พวกนี้น่าจะเป็นชื่ออะไรพอเวลเรียผมเกิดมาในครอบครัวที่ทำต้นไม้ก็ทำงานเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะพอถึงปี 54ฮะเกิดน้ำท่วมต้นไม้ผมเสียหายไปกับน้ำเนี่ย 95% เหลือน้อยมากเลยลิ้นมังกรเนี่ยเหลือเยอะที่สุดเราก็ถอนลิ้นมังกรที่เรามีอยู่เนี่ยใส่กระมังลอยน้ำไม้อื่นๆเนี่ยแห้งตายไปอะไรไปพอน้ำแห้งปุ๊บเราก็มาปลูกแล้วเราก็ก้มหน้าก้มตาผสมลิ้นมังกรฮะเพราะเราเคยทำมาเนี่ยก็ทำมาก็มีลูกไม้ต่อเนื่องมาจากปี 54-55 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ10 ปีเนาะแล้วก็มีลูกไม้ก็ใช้ลูกไม้พวกนี้ต่อยอดก็เรียกว่าเรามีไม้หลายเจเนอเรชันแล้วที่เป็นลูกผสมของเราเองแล้วทุกวันนี้เราก็ใช้เป็นพ่อแม่ไม้เราจะมีพ่อแม่ไม้เจนใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ไปของเราฮะมันก็จะต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนกับไล่เราไม่ทันคือต้นไม้ใหม่เนี่ยมันก็เหมือนสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะสามารถขยายพันธุ์ได้ไปทำการตลาดได้ไม้ผมหลายต้นเนี่ยมีคนซื้อผมไปจดลิขสิทธิ์ในต่างประเทศเนี่ยนะคือลิขสิทธิ์เนี่ยประเทศใครประเทศมันนะประเทศเรายังไม่มีลิขสิทธิ์แต่ตอนนี้กรมวิชาการเกษตรกำลังร่างกฎหมายนะฮะจะให้ลิ้นมังกรมีการจดสิทธิบัตรแล้วลิ้นมังกรเนี่ยเป็นไม้ประดับส่งออกนะฮะอันดับ1ต่อเนื่องกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีแล้วอันนี้คือข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะพวกที่เขาทำส่งออกจริงๆเนี่ยก็ส่งระดับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ส่งปีนึงหลายๆตู้นะฮะ
กลุ่มของคนที่เล่นลิ้นมังกรเนี่ยถ้าแยกกันเป็นหลักๆเนี่ยก็น่าจะมีสัก 3-4 กลุ่มนะกลุ่มนึงก็คือคนปลูกเลี้ยงทั่วไปนะฮะคนที่ปลูกเพื่อการค้าผู้ส่งออกคอลเลกเตอร์นักสะสมเนี่ยก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะชอบของสวยแปลกแตกต่างหายากพวกนี้เขาจะชอบเขาต้องการอะไรที่คนอื่นไม่มีเขาจะมีเขาจะไม่ชอบอะไรที่มีจำนวนเยอะๆเหมือนกับเข้าไปไว้อวดกันน่ะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือบรีดเดอร์ที่เป็นคอลเลกเตอร์ด้วยเนี่ยเขาสามารถเอาของพวกนี้ไปต่อยอดได้ถ้าต้นที่มันแตกต่างแปลกเนี่ยนะเอาไปเป็นพ่อแม่ไม้เนี่ยโอกาสที่จะให้ลูกก็จะแตกต่างกับต้นทั่วไปที่เราเคยเจอคือผมเองก็เป็นทั้งบรีดเดอร์เป็นทั้งคอลเลกเตอร์ผมก็พยายามใช้แนวนี้ฮะเอาต้นที่ไม่เหมือนใครมาใช้งานเพื่อที่จะได้ออกลูกมาไม่มีใครเหมือนเราบีดเดอร์นะถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะผมนึกถึงคนทำกับข้าวทำอาหารมั้งเพราะว่าหนึ่งจะต้องเป็นคนทำต้องมีคนกินก็คือลูกค้าคนปรุงอาหารก็จะต้องมีวัตถุดิบนะเนื้อสัตว์ผักอะไรที่มีคุณภาพเราเป็นบีดเดอร์เราก็ต้องมีต้นที่มีคุณภาพต้นไม้ที่สวยแปลกแตกต่างแล้วเราก็มามิกมาผสมใบหนากับใบบางมันจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมใบสั้นกับใบยาวจะผสมกันแล้วจะออกมาเป็นยังไงเสร็จแล้วก็ให้คนกินบีดเดอร์เนี่ยมันเหมือนกับคนชอบคิดชอบฝันนะมองอะไรที่ยังไม่เคยมีแล้วก็คิดว่าน่าจะมีได้ไหมเป็นไปได้ไหมมโนไปเรื่อยๆแบบมันเป็นอะไรที่แบบคิดแล้วทำได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกต้องมีข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องนะว่าพันธุ์แท้มีกี่ชนิดนิสัยเขาชอบอะไรจุดเด่นยังไงข้อด้อยยังไงเราต้องมีความหลากหลายของพันธุกรรมอันนี้สำคัญแล้วก็ต้องมีความอดทนนะลิ้นมังกรเนี่ยบางทีเลี้ยง2 ปี 3 ปีไม่ออกดอกเลยบางทีผสมมาแล้วแรกๆก็ไม่สวยก็ต้องจับคู่ใหม่ผสมใหม่เหมือนกับทำกับข้าวไอ้ใส่อันนี้ไม่อร่อยต้องเพิ่มอันนี้หน่อยอะไรแยกไปแยกมาที่ผมบรีดต้นไม้มาหลายๆอย่างเนี่ยลิ้นมังกรยังเร็วกว่าหลายๆอย่างนะในช่อหนึ่งเนี่ยก็มีความแตกต่างนะบางต้นนี่ก็ติดเมล็ดได้แค่หลัก10แต่บางชนิดเนี่ยได้เป็น100เมล็ดจากวันที่เราผสมเนี่ย3 เดือนเก็บเมล็ดเพาะได้แล้วก็ภายในสักปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเห็นภาพรวมพอสรุปได้ไม้เมล็ดเนี่ยบางทีเราต้องเลี้ยงเพื่อจะดูพัฒนาการของเขานะ2เราจะต้องเอาไปใช้งานต่อยอดเพราะบางต้นเนี่ยเราคิดว่าต้นนี้ใช้งานต่อไปได้ดีก็จะต้อง ขออภัยไม่ได้ขายครับ มีบางต้นเนี่ยที่ผมผสมไว้10 ปีผมยังไม่ได้ขายใครก็มีชอบคือเราก็เป็นคอลเลกเตอร์อย่างที่บอกแล้วก็เลี้ยงของเราไว้ดูอันนี้คือเป็นหลักหนึ่งที่จะบอกแนะนำให้สำหรับบีดเดอร์นะจะต้องพยายามหาต้นพ่อแม่ไม้ที่มีเอกลักษณ์พิเศษเป็นพ่อแม่ไม้ไว้ต่อยอดจะมาดูลูกไม้ใหม่ของปีนี้ฮะผสมเมื่อปลายปีแล้วก็เก็บเมล็ดเพาะงอกแล้วยังขนาดเล็กอยู่เลยเนี่ยฮะก็จะมีเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่น้องกันอันนี้ก็จะมีได้ด่างบ้างนี่ด่างสีเงินแล้วด่างเนี่ยค่อนข้างจะได้ยากหน่อยพอได้ด่างมันก็โอเคก็ได้รุ่นน่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผสมปลูกพ่อแม่พันธุ์ปลูกเลี้ยงแบบธรรมชาตินะตากแดดตากฝนเนี่ยหน่อที่เกิดถือว่าเกิดกลางแดดร้อยนะฮะออกมาสวยแบบสวยกว่าแม่เยอะเลยไม่ชงฉางไม่เก้งก้างนะแล้วก็สีก็ดีสีถือว่าเป็นสีสว่างนะก็เป็นลูกผสมที่น่าจะอายุถึง 4-5 ปีแล้วล่ะเป็นไม้ปีเดียวกันดูดีๆก็จะมีความแตกต่างนะมีเขียวเข้มออกเขียวอมเขียวสีซิลเวอร์สว่างใบตรงใบยาวใบบิดนะฮะอย่างต้นนี้น่าจะเป็นผู้พี่น้องกับ Dancing Dragon ที่ตั้งชื่อใหม่ว่า Swan Dancer ภาษาไทยเขาเรียกหงส์ร่อนมังกรลำนะส่วนไอ้ตัว Dancing Dragon จะอยู่ด้านนู้นคือตอนที่มันเด็กๆมันก็มีรูปลักษณ์ที่ออกมาแล้วแตกต่างไปสะบัดนะบิดไปบิดมาอะไรเนี่ยเราก็เลยตั้งชื่อเหมือนกับเป็นว่ามังกรเต้นลำอะไรประมาณเนี่ยฮะโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะสายใบบิดคล้ายๆกลุ่มของ Dancing Dragon นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องของ Dancing Dragon กับเป็นรุ่นลูกก็มีส่วนใหญ่จะเป็นที่มันบิดพริ้วหมดเลยแล้วก็จะเห็นว่ามันเริ่มกระชับกว่า Dancing และคอมแพคกว่าก็มีแต่บางต้นก็ไปทางอื่นก็มีเพราะว่าสายที่ใบบิดเนี่ยเรามีหลายเบอร์ที่เราใช้เป็นพ่อแม่ไม้นะฮะคล้ายๆคาราบาวก็ประมาณอย่างนี้ฮะมันก็เป็นใช่ไหมเขาควายอะไรเนี่ยเนาะคือไม้สายไอ้พวกใบบิดงอนี่ฮะต้องสังเกตดูว่าตอนเด็กๆเนี่ยใบเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นใบตรงหมดเลยเขาจะเริ่มโตเมื่อเขาได้อายุแล้วแล้วก็จะบิดงอยิ่งโตมากเขายิ่งบิดมากอย่างต้นนี้เพื่อนมาเขาตั้งชื่อให้ว่าอะไรปลาหมึกออฟโฟพุตส่วนใหญ่ไม้พวกนี้ถ้าได้แสงดีๆฟอร์มทรงเขาจะสวยกว่าที่อยู่ที่ร่มๆลิ้นมังกรที่ผมผสมที่เป็นลูกไม้ที่เราจะตั้งชื่อเนี่ยมักจะส่งเข้าประกวดตั้งแต่รุ่นแรกที่จำได้ก็มีชื่อชัยโยสวัสดีมณีทาวเวอร์มิ่งมณีมีเจ้าพญา
มีใบบิดชานินเนี่ยเป็นไม้ที่สวยต้นหนึ่งและเป็นไม้ที่ผมตั้งชื่อเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเพื่อนคนหนึ่งแดนซิ่งดากอนตั้งตามรูปลักษณ์มันน่ะใบใส่อะไรเนี่ยนะมีน้องเขาไปตั้งชื่อจันทราไอการตั้งชื่อเนี่ยผมตั้งไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม้ผมเยอะผมตั้งทุกวันผมก็ยังตั้งไม่หมดเลยใช่ไหมเพราะลูกไม้มันเกิดมาเยอะมากอ่ะนอกจากต้นไหนที่เราชอบเป็นพิเศษแล้วเราส่งเข้าประกวดแล้วได้รางวัลอย่างต้นเนี้ยโอเคได้รางวัลนั่งรถกลับบ้านก็ถามตั้งชื่ออะไรแล้วบอกให้พิงนึกถึงพิงแพนเตอร์บอกตั้งชื่อพิงแพนเตอร์แล้วกัน เราไม่ใช่คุยนะเมืองไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตไม้ประดับที่ดีอันดับต้นๆของโลกฮะเพราะว่าเราทำกันมาเนี่ยต่อเนื่องกันมาเนี่ยหลายสิบพืชหลายสิบปีนะฮะไม้ที่ออกสู่ตลาดโลกเนี่ยคือผลงานของคนไทยแต่คนไทยเราเองเนี่ยไม่เก่งการตลาดบางทีก็มีพวกพ่อค้าคนกลางจากมาเลบ้างจากญี่ปุ่นบ้างจากตะวันออกกลางเนี่ยเขาเอาไปขายเนี่ยคืออันนี้เป็นเรื่องที่เรายอมรับว่าเราไม่เก่งการตลาดแต่เราเนี่ยเก่งการผลิตเรามีทักษะแล้วเรามีผลงานออกมาเยอะโดยธรรมชาติของบีเดอร์เนี่ยถ้าจะสร้างของใหม่เนี่ยที่ชอบที่สุดก็คือเป็นผู้กำหนดราคาได้เองคือพอใจที่จะขายราคาตรงนี้ถ้าคุณอยากได้คุณกล้าสู้คุณก็เอาไปแต่ถ้าไม่สู้ราคาเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ทำจำนวนยังไงก็ขายได้ฮะขอให้มีของสวยงามออกมาลูกค้าต่างชาติที่เริ่มต้นเลยนะที่เราทำลิ้นมังกรเนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศแรกฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอินโดนีเซียเนี่ยเล่นลิ้นมังกรตามเราคือผมทำอโกนิมามาช่วงนั้นก็ประมาณ20 ปีที่แล้วซื้อขายอโกนิมากันเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันเขาก็เห็นเราเริ่มสะสมลิ้นมังกรแล้วเริ่มผสมลิ้นมังกรเขาก็นำลิ้นมังกรของเราเนี่ยไปเริ่มขายที่อินโดนีเซียแต่อินโดนีเซียเนี่ยประเทศเขาใหญ่มากประชากรเขาหลักร้อยล้านนะพออะไรที่เขาเหมือนกับบูมนะตลาดเขาก็ไปได้ดีจนถึงทุกวันนี้อินโดนีเซียน่าจะเป็นประเทศที่มีลิ้นมังกรที่มีคุณภาพดีประเทศหนึ่งเลยหลังจากนั้นก็จะมีมาเลเซียญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์อินเดียก็หลายประเทศนะทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้งเอเชียที่มาซื้อเราปัจจุบันเนี่ยเวียดนามก็มาซื้อกับเราแล้วก็รัสเซียนี่ก็ยังซื้ออยู่ตลอดถ้ามองแล้วเหมือนกับได้รับความนิยมตลาดกว้างขึ้นนะ 80% น่าจะเป็นพวกต่างชาตินะฮะส่วนที่เหลือก็คือคนไทยที่มาซื้อแล้วไปทำจำนวนเอาไปขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งเขาก็สนใจพวกลูกผสมใหม่ๆเพราะว่าเหมือนกับเป็นอะไรของแปลกใหม่ของสวยงามลูกผสมเนี่ยเราก็ต้องการให้มันแตกต่างกับของเดิมให้มันสวยกว่าเทรนด์ที่นิยมตอนนี้จริงๆกลายเป็นไม้เล็กๆเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนจะอยู่ในพื้นที่จำกัดอยู่แฟลตอยู่บ้านอยู่คอนโดที่ไม่มีพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงกระถางเล็กๆแล้วก็ตอบโจทย์เขาแล้วก็พยายามผสมให้เล็กลงฟอร์มกระชับเลี้ยงง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับช่วงโควิดเนี่ยทำให้คนรู้เลยว่าต้นไม้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคนเลยนะบางคนเนี่ยจากปลูกเลี้ยงธรรมดาตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นผู้ผลิตขายแล้วที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยลิ้นมังกรเนี่ยเป็นแคมเพลนคือกลางวันเขาจะพักตัวไม่ปรุงอาหารเขาจะทำงานกลางคืนปรุงอาหารก็คือการให้ออกซิเจนและการให้ออกซิเจนกลางคืนเนี่ยมันเป็นผลดีกับคนที่อยู่ในอาคารหลายประเทศเนี่ยเขาเอาลิ้นมังกรไปไว้ในห้องนอนเขาบอกว่าคืนเนี่ยมันจะให้ออกซิเจนที่ดีก็คือไม้ฟอกอากาศตลาดแล้วก็กว้างขึ้นเพราะคนรู้จักคุณสมบัติที่ดีของเขามนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะมนุษย์ต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดีไอ้สิ่งแวดล้อมที่ดีก็คือรอบไปด้วยธรรมชาติที่ดีก็คือต้นไม้มันเป็นความนิยมที่คนเข้าใจแล้วทั้งโลกนานาชาติเนี่ยเขาก็จะนิยมปลูกต้นไม้กันมันไม่ใช่ว่าของสำหรับปลูกเล่นๆกันคือต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นของจำเป็นแล้วอันนี้คือประโยชน์ของการปลูกเลี้ยงต้นไม้ซึ่งถ้าคนเข้าใจไปเรื่อยๆเนี่ยศึกษาไปเรื่อยๆจะรู้ว่ามันมีประโยชน์มากแล้วก็ควรที่จะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ครับ